เคยเจอ SMS หน้าตาแบบนี้กันบ้างไหมครับ ถ้าเคยแสดงว่าอาจกำลังตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพอยู่ก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ากลโกงล่าสุดที่แอบอ้างการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงไม่ให้เสียเงินไปฟรีๆครับนี่แหละครับข้อความปัญหาเนื่องด้วยเจ้าหน้าที่คำนวณค่า FT ไฟฟ้าผิดทำให้เก็บค่า FT ไฟฟ้ามาเกินติดต่อเจ้าหน้าที่อ่านดูเผินๆก็เหมือนจะหวังดีใช่ไหมครับแต่ไอ้เจ้าลิงก์ที่แนบมาด้วยนี่แหละคือตัวอันตรายของจริงเลยเรามาดูกันชัดๆครับว่าข้อความแบบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่ออะไรกันแน่ซึ่งเป้าหมายของมันก็ตรงไปตรงมามากๆเลยค่ะก็คือข้อมูลในโทรศัพท์แล้วก็เงินในบัญชีของเรานั่นเองคือถ้าเผลอกดลิงก์เข้าไปปุ๊บแค่คลิกเดียวเท่านั้นล่ะครับมิจฉาชีพจะสามารถเข้ามาควบคุมโทรศัพท์เราได้จากระยะไกลเลยขโมยรหัสผ่านต่างๆแล้วที่เลวร้ายที่สุดก็คือเข้าไปในแอปธนาคารแล้วโอนเงินออกไปจนเกลี้ยงบัญชีได้เลยนะครับน่ากลัวมากๆแต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่ SMS นะครับอันนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเพราะว่าพวกมิจฉาชีพเนี่ยเขามีวิธีหลอกลวงอีกสารพัดรูปแบบเลยที่เราต้องรู้ให้ทันครับมันมีตั้งแต่โทรมาขู่เลยนะว่าจะตัดไฟเดี๋ยวนี้ถ้าไม่รีบโอนเงินให้โหหรือบางทีก็มาเนียนๆเลยส่งคนมาเก็บเงินถึงหน้าบ้านอ้างว่าจะมาล้างแอร์ให้คิดค่าบริการซึ่งต้องจำไว้เลยนะครับว่า MEA ตัวจริงเขาไม่มีทางทำอะไรแบบนี้เด็ดขาดไอเทคนิคทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยครับเราเรียกมันว่า phishing ที่แปลว่าตกปลานั่นแหละครับลองนึกภาพตามดูคือมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะสร้างเหยื่อล่อปลอมๆขึ้นมาให้มันดูเหมือนของจริงมากๆเพื่อหลอกให้เราหลงเชื่อแล้วก็ฮุบเหยื่อซึ่งก็คือข้อมูลสำคัญของเราไปนั่นเองเอาละครับพอเรารู้ทันกลโกงของพวกนี้แล้วทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดคือการสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองมาดูกันครับว่าเราจะตรวจสอบแล้วก็ป้องกันตัวเองกันได้ยังไงบ้างนี่คือกฎเหล็กข้อแรกเลยนะครับต้องจำให้ขึ้นใจเลยการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เนี่ยจะไม่มีวันส่ง SMS ที่มีลิงก์แนบมาให้ประชาชนทั่วไปโดยตรงเด็ดขาดถ้าอยู่ดีๆได้รับมาเมื่อไหร่ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเป็นของปลอม 100%ยกเว้นแต่ว่าเรากำลังติดต่อทำธุรกรรมกับเจ้าหน้าที่อยู่ตอนนั้นพอดีอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับอ่ะทีนี้มาดูจุดสังเกตง่ายๆที่จะช่วยแยกของจริงของปลอมกันครับอย่างแรกเลยบัญชี LINE ของ MEA เนี่ยต้องมีโล่สีเขียวรับรองอยู่ข้างหน้าชื่อ MEA Connect เท่านั้นส่วนเว็บไซต์ทางการต้องลงท้ายด้วย mea.ort เสมอและที่สำคัญสุดๆเลยคือแอปพลิเคชันต้องดาวน์โหลดจาก App Store หรือ Play Store โดยตรงเท่านั้นนะครับห้ามกดโหลดจากลิงก์แปลกๆที่ใครส่งมาเด็ดขาดเลยและในส่วนสุดท้ายนี้ครับเราจะมาติดอาวุธให้ตัวเองกันด้วยขั้นตอนง่ายๆที่จะช่วยสร้างเกราะป้องกันข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เรื่องเงินทองให้ปลอดภัยหายห่วงครับท่องคาถานี้ไว้เลยครับง่ายๆ4ขั้นตอนหยุดคือพอเจอข้อความแปลกๆต้องหยุดคิดก่อนอย่าคลิกอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือห้ามกดลิงก์เด็ดขาดตรวจสอบคือให้เช็คกับ MEA โดยตรงก่อนเสมอและถ้าเกิดพลาดไปแล้วจริงๆต้องรีบแจ้งความทันทีครับขอย้ำกันอีกสักทีนะครับไม่ว่าใครจะมาอ้างตัวเป็นพนักงานของการไฟฟ้าแล้วมาขอเก็บเงินถึงหน้าบ้านนั่นคือมิจฉาชีพแน่นอน 100% ครับเพราะ MEA ไม่มีนโยบายแบบนั้นเด็ดขาดต้องยอมรับว่ามิจฉาชีพพวกนี้ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยนะครับดังนั้นกรอบป้องกันที่ดีที่สุดของเราก็คือการไม่หยุดตั้งคำถามแล้วก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆนั่นเองครับและถ้าหากมีข้อสงสัยแม้แต่นิดเดียวอย่าลังเลที่จะโทรไปที่เบอร์นี้ครับ1130ย้ำอีกทีนะครับ1130เป็นเบอร์ call center ของ MEA โดยตรงเลยแนะนำว่าเมมเบอร์นี้ไว้ในเครื่องเลยครับเป็นช่องทางที่ปลอดภัยแล้วก็ชัวร์ที่สุดแล้วครับ